สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะคะ มารับคันนิสสันเซตดิกนะคะคันหลังนิสสันเซตดิก5รู114อันนี้เป็นดิสหลังด้วยนะคะ เฟืองเบอร์835นะคะ มาเอาไปแล้วเลยเก่านอก มารับไปแล้วเรียบร้อย ขอบคุณมากๆค่ะ